ลิปสั้นของการเที่ยวเกาะร้าน1 วันนะครับไปรับชมกันได้เลยราคาเท่าไหร่มั่งครับพี่ขับเจ็ตสกีเฉยๆนะแล้วบานาน่าโบ๊ทอ่ะบานาน่าโบ๊ทวันนี้คนลากไม่อยู่อ๋อคนล่าไม่อยู่คนลากอยู่ปกติก็คนละ150อ๋อขายต่างชาติก็คนละ200คือต้องบอกว่าคลิปนี้ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเยอะนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับเสพบรรยากาศของทะเลอย่างเดียวดีกว่านะครับว้าว
คุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม until next time ครับผมบ๊ายบายจ้า